สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับช่อง WW3 Gaming นะครับวันนี้เดี๋ยวมาสอนวิธีการ VPN นะครับเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์นะครับเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์เล่น PUBG รวมไปถึงในส่วนของเกมอื่นๆด้วยนะครับที่ไม่สามารถเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์จากตัวเกมได้เองนะครับตรงนี้ก็เป็นวิธีการ VPN ซึ่งผมใช้อยู่ทุกวันนะครับแน่นอนครับเรื่องแบนไม่มีแน่นอนเพราะว่าผมใช้เล่นทุกวันเลยก็2-3 ปีแล้วนะครับถ้าแบนก็คงโดนตั้งแต่แรกๆนะครับก็เล่นมาทุกวันนี้ก็ฝากช่องด้วยนะครับติดตามฝากกดไลค์แล้วก็ติดตามกันด้วยนะครับก็เป็นช่องเกี่ยวกับเกมแล้วก็การตั้งค่าต่างๆปรับต่างๆนะครับเกี่ยวกับเกมแต่ส่วนใหญ่ผมจะเน้นไปที่ PUBG นะครับตรงนี้นะโอเคอันดับแรกเลยต้องมี VPN ใช่ไหมผมมีคลิปทำคลิปก่อนหน้านี้นะไปดูได้นะครับเป็น VPN เนาะมีอยู่3ตัวที่ผมแนะนำตอนนี้นะครับ Wildscribe นะครับตรงนี้นะครับสมัครสมาชิกไปเลยนะครับก็แบบฟรีนะครับจะใช้ได้10 กิกผมจะมีคลิปก่อนนั้นนี่ไปไล่ดูได้นะมันจะมีโค้ดให้ทำให้สามารถใช้ได้30 กิกต่อ1 เดือนนะซึ่งเล่นเกมเฉยๆไม่ถึงอยู่ละนะคุณอย่าไปเปิด VPN แล้วไปเปิดเว็บไซต์เปิดดู YouTube หรืออะไรนะก็คือเปิด VPN เพื่อเล่นเกมเท่านั้นอย่าไปเปิดพวกหน้าต่างๆนะคุณจะได้ไม่ต้องเปลืองแพ็กเกจนะครับอันนี้คือตัวดีที่ผมใช้อยู่ทุกวันนี้ก็ตัวนี้นะครับลองลงมาจะเป็น Privado VPN นะครับตรงนี้นะครับก็สามารถซื้อได้ด้วยเช่นกันอันนี้มีแบบฟรีเหมือนกันนะครับอีกตัวนะครับอันนี้ก็ฟรีเหมือนกัน Hi.me นะครับตัวนี้ผมก็มีเหมือนกันนะในคอมแต่ว่าเอาไว้เป็นสเปร์เฉยกรณีที่ตัวแรกตัว2ใช้ไม่ได้นะครับก็มีแบบฟรีด้วยนะครับตรงนี้ไม่ต้องใช้เครดิตการ์ดอะไรนะก็สมัครแล้วก็ฟรีได้เลยนะครับอันนี้คือข้อดีคือไม่จำกัด Data นะไม่จำกัดจำนวนจิกใช้ได้เรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็ได้8สถานที่เนาะ8ประเทศมั้งนะครับแล้วก็ได้1 connection นะครับ3โปรแกรมผมเปิดมาหน้าตาแบบนี้ผมติดตั้งไว้ที่ PC เรียบร้อยนะครับเพียงแค่เลือกใช้กด connect นะครับอย่างตัวนี้ Wildscribe เนี่ยนะครับตรงนี้นะผมเหลืออยู่19 กิกนะสำหรับเดือนนี้นะภายใน30 วันนะจำไม่ได้วันตัดยอดมันตัดไอตัวจำนวนนี้วันไหนจำไม่ได้นะครับก็มีประเทศให้เลือกมากมายรู้สึกว่าตัวนี้จะเยอะอยู่นะ Wildscribe นะครับส่วน Privado ก็เหมือนกันนะครับตรงนี้จำนวนผมเหลือ8 กิกตรงนี้นะก็กด3 เหลี่ยมตรงนี้มันก็จะเลือกประเทศได้อันนี้คือประเทศที่เราเลือกได้ก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ประเทศก็โอเคนะครับไปถึงบราซิลเลยนะแต่ว่า time ปิงน่าจะสูงจัดนะก็น่าจะเล่นแทบไม่ได้นะครับโอเคแล้วก็สุดท้ายก็เป็น Hi.me ตรงนี้นะครับก็เลือกโลเคชันที่2เนี่ยก็จะมีให้เลือกเห็นปะตรงนี้แบบต้องเสียตังค์นะตรงนี้ข้างล่างที่ผมชอบใช้นะเป็นสวิตเซอร์แลนด์นะแล้วก็เลือกเป็นซูริกนะเดี๋ยวผมต้องปิงไว้ก่อนปิงมาแล้วนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆดูค่าปิงมันจะเพิ่มขึ้นมาแน่นอนนะว่าไทม์เนี่ยมันต้องเพิ่มขึ้นแน่นอนเพราะเราเล่นจากประเทศไทยแล้วไป VPN ไปต่างประเทศแต่ก็อย่างที่บอกครับเอาไว้เปลี่ยนโมเมนต์ก็คือเทคนิคพวกการเล่นต่างๆมันอาจจะต่างกันอย่างโซนยุโรปโซนอเมริกาเอเชียเราเนี่ยก็อาจจะอยากเปลี่ยนบรรยากาศก็สามารถเปลี่ยนได้นี่คอนเนคเรียบร้อยนะครับไทม์ของตัวซูริกเนี่ยสวิตเซอร์แลนด์ปะสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยมันจะอยู่ประมาณ230ถึง250บางทีอาจจะพุ่งไปถึงประมาณ280ถึง300นะโอเคครับก็มาอยู่หน้าล็อบบี้แล้วมันอาจจะโหลดช้านิดนึงนะครับก็อย่างที่บอกครับค่าปิงมันเพิ่มขึ้นนะครับตรงนี้แต่ว่าตัวเล่นเกมไม่ได้แหลกอย่างนี้นะครับตอนเล่นเกมไม่ได้แหลกผมเล่นให้ดูเลยนะครับไม่ได้แหลกอย่างนี้นะครับแล้วก็สำคัญคือแล้วครับเนี่ยฮะโหมดจะไม่สามารถเปลี่ยนแผนที่ได้มันจะเป็นเรนดอมคือเขาจะให้สิทธิ์คนที่อยู่โลคอลเลือกนะครับแล้วเราเป็นผู้มาเยือนนะผ่าน VPN นะครับเราก็ต้องตามเขาคนส่วนใหญ่ที่เขาเล่นอะไรซึ่งทีนี้ไม่ติดอะไรอยู่แล้วครับเล่นได้ทุกแมปอยู่แล้วนะก็กดเพลย์ได้เลยนะครับจับเวลาจะอยู่ที่ประมาณ10 กว่าวิเห็นปะเพราะว่าเราเข้ามาที่โซนยุโรปโซนนี้เขาก็จะเป็นโซนเวลากลางวันเขานะครับเขาก็จะเล่นนะครับเล่นกันนะครับนะครับนี่ก็กดเข้ามาแล้วดูปิงนะครับด้านบนนะเห็นไหมมุมซ้ายมือนะปิงจะอยู่ที่ประมาณ200 กว่านะครับโดยที่ฝั่งตรงกลางกับตรงขวาเห็นไหมครับตัวเลขนะครับเห็นไหมขาวๆนะครับจะเป็นแพ็กเกจลอสถ้าเกิดเน็ตเราเสถียรเนี่ยมันจะไม่ขึ้นนะครับซึ่งมันไม่ควรขึ้นแหละถ้าขึ้นมันจะทำให้เรากระตุกไปหน่อยนึงนะแต่ก็ไม่ถึงขั้นมากแต่ถ้าขึ้นไปแบบสักแพ็กเกจ50% 40% 30% อย่างเงี้ยเอาง่ายตั้งแต่สักที่ผมสังเกตนะสัก30%เนี่ยแหลกเลยเดี๋ยวคุณดูตอนกระโดดร่มนะเนี่ยผมกดตามเพื่อนตอนกระโดดร่มเนี่ยตอนกลางร่มไม่ใช่กลางร่มดิตอนที่มันกำลังล่อนอยู่ไปเนี่ย
มันจะรู้สึกเหมือนกระตุกนิดนึงนะเดี๋ยวผมค่อยดูอันนั้นเป็นผลมาจากค่าปิงนะครับตรงนี้มันจะช้ากว่าเขาเซี่ยวหลักเซี่ยวมิลลิเซกเป็นหลักมิลลิเซกก็แต่ว่าโดยรวมแล้วก็ถือว่าไม่เท่าไหร่เนี่ยสังเกตนะครับเนี่ยมันจะไม่เหมือนที่เราเล่นในเซิร์ฟตัวเองเห็นปะเพื่อนจะกระตุกเห็นไหมตัวเพื่อนจะกระตุกแต่เราอาจจะปกติเห็นปะนี้ก็เดี๋ยวไปลองเล่นกันดูนะครับว่าตอนเก็บของเก็บอะไรเนี่ยมันจะกระตุกไหมใช้ได้ไหมนะครับเป็นไปเดี๋ยวลองเก็บปืนเก็บอะไรดูครับอันนี้ผมกด F นะพอดีผมถนัดกด F ขี้เกียจกดรูด นะครับตรงนี้ก็ถือว่าโอเคนะถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับไม่ขี้เหร่นะอันนี้ผมกด F นะครับก็เลยเห็นเป็นแบบนี้นะครับเรียบร้อยน็อกไปหนึ่งครับเพื่อนๆเห็นไหมไม่ดีเลยนะผมลั่นกระสุนแล้วก็ออกไปเลยเห็นไหมครับได้ไป1 คิวนะครับเรียบร้อยครับก็โอเคนะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นะครับที่ VPN ไปเล่นที่สวิตเซอร์แลนด์หรือเซิร์ฟยุโรปแหละนะครับก็ถือว่าใช้ได้ไม่มีแหลกนะครับที่ผมเล่นให้เพื่อนดูเมื่อกี้นะครับยิงก็ยิงได้นะก็เข้าตลอดนะครับยกเว้นแต่อย่างที่ผมบอกคือประจันหน้าหรือเจอแบบว่ามือโปรจริงๆเนี่ยคือมันต้องเน้นในส่วนของมิลลิเซกในการอย่างยกหัวยิงปุ๊บอะไรเงี้ยความรวดเร็วอันนั้นอาจจะเสียเปรียบไปแต่ว่าผมไม่ซีเรียสครับตรงนั้นถือว่าเล็กน้อยนะครับถ้าเปรียบเทียบกับพูดถึงแบบเราได้เล่นอะไรเงี้ยก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะครับตรงนี้ผมก็เล่นทุกวันนะไม่ต้องกลัวโดนแบนนะเพราะว่าผมเล่นทุกวันไม่เคยโดนแบนเลยนะใช้เขานี้ตั้งแต่เล่นใหม่ๆแล้วล่ะนะครับแต่ VPN เนี่ยหลังๆก็เริ่มมา VPN เล่นช่วงน่าจะสักเกือบ2 ปีได้แล้วครับที่เริ่ม VPN นะบางทีก็จะกลับไปเซิร์ฟเอเชียบางทีก็ VPN ไปญี่ปุ่นเกาหลีอะไรเงี้ยก็ทัวร์ไปเรื่อยครับนะคลายเครียดแบ่งเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยนะครับโอเคก็หากใช้คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับก็ฝากติดตามอะไรกันด้วยก็เดี๋ยวมีคลิปวิธีการตั้งค่าต่างๆหรือแนวทางอะไรก็เดี๋ยวมาแบ่งปันที่ช่อง WW3 Channel นะครับโอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ